จะเป็นสีขาวแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวขึ้นไปอีก5 แถวเนาะแล้วก็จะเป็นอันเสร็จเริ่มแล้วเริ่มสลับเป็นช่องแล้วเราก็ทำแบบนี้ไปอีก4 แถวตอนนี้เราก็ทำแถวแรกมันก็จะสลับกันไปก็จะเป็นลายตารางที่เราอยากได้ในที่สุดนะคะเราก็ทำสำเร็จจนได้นี่ได้ค่าผมอย่างนี้เลยก็ถือว่าโอเคนะอันนี้เป็นอันที่2ของเรานะเราจะบอกว่าอันแรกอันที่2คือแบบแตกต่างกันมากเลยอันนี้คืออันแรกเห็นปะข้างล่างนี้คืออันแรกที่เราทำนะมันจะแบบไม่เท่ากันความไม่เท่ากันความโยเย้ความแบบอะไรเงี้ยอันนี้เราลองหัดทำกับแม่นะแม่เราก็สอนคือก็สอนนิดนึงอ่ะแล้วเราก็ลองทำเองนะเนี่ยมันก็ต่างอันนี้คืออันที่2ที่เราลองทำนะก็คือมันจะดูเป็นระเบียบแล้วก็เป็นช่องว่านี่คือเหมือนเราลองทำอันแรกปุ๊บเราจะรู้ว่าข้อผิดพลาดของเรามันคืออะไรยังไงเงี้ยเราก็จะมาแก้ไขในอันที่2นะทุกคนถ้าใครที่อยากจะทำนะคะคาดผมตัวนี้นะจะบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะถ้าทำอันแรกแล้วมันออกมาไม่สวยอะไรเงี้ยก็ให้ลองทำต่อเพราะว่ายังไงซื้อเขาเรียกอะไรไหมพรมมามันก็ยังเหลือเราก็เอามาทำต่อได้เนาะนี่โคตรภูมิใจเลยนะจริงๆนะทำอะไรแบบพวกเนี้ยแล้วว่าแบบที่ใส่แล้วมันแบบมันขึ้นนะทุกคนมันแบบเข้ากับเห็นว่าเข้ากับสีผิวมันตัดกันได้ดีเลยอะเดี๋ยวเราจะไปแบบแมทชิ่งลุคกับคาดผมตัวนี้กันเนาะให้ดูว่าแบบเป็นยังไงดูกันเลย